สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View นะคะขอยอมรับตรงนี้ก่อนเลยว่าหัวข้อวันนี้คลิกเบสเต็มที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาบอกหรอกว่าซอเป็นอะไรกับโลกิแค่อยากมาเล่าเรื่องเทพนอร์สแค่นั้นแหละคลิปนี้ตอบแหละว่าซอเป็นอะไรกับโลกิแต่อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจจะคลิกเบสขนาดนั้นก็เล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเทพนอร์สองค์ต่างๆแหละว่าใครเป็นอะไรยังไงนะหลังจากที่ไปดูซอภาค3ซอแร็กนาร็อกมาแล้วเนี่ยนะคะก็พบว่าเฮ้ยภาคเนี้ยมันพิเศษกว่าภาคอื่นคือมันมีการนำตำนานเทพเจ้านอร์สเนี่ยมายำหนักกว่าภาคอื่นเยอะเลยคือภาคอื่นเนี่ยนะคะเราก็เห็นว่ามีการเล่าถึงเทพนอร์สแค่แบบว่าพอเป็นลูกของโอดินมีแม่ชื่อฟริกมีน้องชายชื่อโลกิอาศัยที่แอสการ์ดแล้วก็เล่าถึงนิดๆหน่อยๆว่าแบบแต่ละโลกมันสัมพันธ์กันยังไงแล้วเรื่องทั้งหมดก็มาเกิดที่โลกใช่ไหมแต่ว่าในภาคเนี้ยเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นนอกโลกไงดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างจะเกี่ยวพันกับตำนานเทพนอร์สค่อนข้างมากว่าแบบมีตัวละครนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นชาวแอสการ์ดโผล่มาค่ะวันนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าว่าเทพแต่ละองค์มีความสัมพันธ์กันยังไงเทพองค์ไหนจริงๆแล้วตามตำนานนอร์สเป็นใครมีลักษณะแบบไหนค่ะจริงๆตามตำนานเทพนอร์สเนี่ยนะคะเทพพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยก็มักจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มเป็นหลักค่ะก็คือเทพกลุ่มแอซิสกับเทพกลุ่มวานิแต่ว่าวันนี้เราจะเน้นไปที่กลุ่มแอซิสเป็นหลักเพราะว่ามีตัวละครที่เราคุ้นเคยอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยเทพกลุ่มแอซิสเนี่ยนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผู้ที่อาศัยอยู่บนแอสการ์ดค่ะแอสการ์ดก็คือดินแดนของเหล่าเทพใช่ไหมมีผู้ปกครองหลักก็คือโอดินนี่ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเทพเจ้านะคะเป็นบิดาของเหล่าเทพทั้งปวงส่วนที่มาของโอดินว่าทำไมถึงมาเป็นหัวหน้าเทพแล้วเกิดมาได้ยังไงอะไรยังไงเราเล่าไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะอย่าลืมไปฟังกันโอดินเนี่ยเป็นเทพตาเดียวแล้วก็มีอาวุธประจำกายเป็นหอกค่ะซึ่งเราเห็นในซอตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะคะหอกอันนี้ชื่อว่ากุงนีค่ะแล้วก็มีสัตว์พาหนะเทพทุกชาติจะต้องมีสัตว์พาหนะนะคะสัตว์พาหนะของโอดินเนี่ยนะคะแปลกประหลาดมากค่ะเป็นม้าที่มีถึง8ขาด้วยกันนะคะนอกจากนี้โอดินยังมีอีกาประจำตัวอยู่อีก2ตัวด้วยกันซึ่งจะคอยบินไปบินมาแล้วก็ข่าวสารที่สำคัญเนี่ยมาบอกโอดินค่ะซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นม้า8ขานี้ในซอภาคต่างๆแต่ว่าเราน่าจะเคยเห็นอีกาแวบๆว่ามันเกาะอยู่แถวบัลลังก์ของโอดินนะคะในภาคที่ผ่านๆมานอกจากนี้เนี่ยโอดินก็ยังมีเมียอยู่คนหนึ่งชื่อว่าฟริกค่ะซึ่งฟริกนี่ในจักรวาล Marvel Cinematic Universe ก็ตรงตามเทพนอร์สนะคะเราก็จะเห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งว่ายืนอยู่ข้างโอดินตลอดเลยเป็นเมียโอดินนะพูดถึงพ่อพูดถึงแม่ไปแล้วตัวถัดมาค่ะลูกชายคนโตของโอดินก็คือซอนั่นเองอย่างที่เราเห็นกันใน Marvel Cinematic Universe นะคะซอจริงๆแล้วเป็นคนยังไงต้องไม่ใช่บอกว่าเป็นคนยังไงสิต้องบอกว่าเป็นเทพยังไงซอนะคะถือว่าเป็นเทพที่มีร่างกายใหญ่กำยำแข็งแรงกล้าหาญแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอันนี้ตรงมากนะเขาถือว่าในหมู่นักรบทั้งหมดของแอสการ์ดเนี่ยซอถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดเลยทีเดียวก็คือเป็นที่สุดแล้วของเหล่าเทพเลยนะทำให้พวกไวกิ้งเนี่ยนะคะนับถือซอมากที่สุดอาจจะนับถือมากกว่าโอดินเลยก็เป็นไปได้นะคือทุกคนจะแบบว่านึกถึงซอเป็นหลักเวลานึกถึงเทพเจ้าเขาเชื่อกันว่าซอเนี่ยเป็นเทพแห่งสายฟ้านะคะแล้วก็มีค้อนอยู่อันนึงค่ะซึ่งเป็นอาวุธคู่มือชื่อว่ามาจอนีอันนี้ก็เหมือนกับในหนังทุกประการเลยใช่ไหมแต่ที่แตกต่างไปค่ะคือในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาซอจะเดินทางไปไหนเนี่ยใช้วิธีหมุนค้อนนะใช่ไหมแล้วก็เหาะไปแต่ว่าจริงๆแล้วในตำนานนอร์สเนี่ยนะซอมีรถขับนะคะทุกคนรถของซอเนี่ยก็เป็นกึ่งเหมือนจะรถม้าแหละแต่ว่าไม่ได้เทียมม้าค่ะเทียมแพะทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะก็คือซอนี่ก็ขี่รถที่มีแพะเทียมใช่ไหมแพะเทียมหมายถึงว่าแพะเทียมรถคือแพะที่เอาไว้ลากรถไม่ได้หมายถึงแพะปลอมซึ่งทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วจะอธิบายทำไม ช่างมันนะคะเอาเป็นว่าทุกครั้งที่ซอเนี่ยขี่รถไปเนี่ยเสียงกีบเท้าแพะแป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 ะกับเสียงล้อรถบนถนนเนี่ยนะคลื่นเนี่ยก็คือเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเองเพราะว่าซอเป็นเทพสายฟ้าใช่ไหมนอกจากนี้นะคะในตำนานนอร์สซอมีภรรยานะคะภรรยาไม่ใช่เจนไม่ได้มารักกับคนบนโลกมนุษย์แต่อย่างใดภรรยาของซอนะคะชื่อว่าซิฟค่ะคุ้นกันไหมเลดี้ซิฟนั่นแหละค่ะในหนังอาจจะดูไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันแต่ว่าตามตำนานเนี่ยนะเลดี้ซิฟเป็นเมียของซอค่ะซึ่งถ้าใครเคยดู Agent of Shield ก็จะเห็นว่า
มีตอนหนึ่งที่มี Lady Sif โผล่มาแล้วดูมีความกุ๊กกิ๊กกับซอก็อาจจะได้ไอเดียมาจากตำนานตรงนี้นั่นแหละนอกจากซอที่เป็นลูกของโอดินแล้วนะคะโอดินก็ยังมีลูกอีกทั้งหมด2คนค่ะเริ่มเห็นความหวังรำไรใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยหนังมันจะต้องสร้างถูกแน่เลยไม่ใช่ค่ะลูกอีก2คนของโอดินนี่ไม่ใช่เฮล่าแล้วก็ไม่ใช่โลกิแต่อย่างใดนะคะลูกของโอดินนะคะก็ยังมีอีกทั้งหมด2คนด้วยกันค่ะก็คือบัลเดอร์เทพแห่งแสงสว่างแล้วก็โฮเดอร์เทพแห่งความมืดค่ะแล้วทีนี้โลกิเป็นอะไรกับซอโลกิอยู่ที่ไหนในกลุ่มก้อนของทั้งหมดนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าในตำนานเทพนอสเนี่ยนะโลกิมีฐานะที่ค่อนข้างพิเศษคือโลกิไม่ใช่เทพโลกิเนี่ยนะคะไม่ใช่เทพค่ะแต่ว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานของโอดินโลกินะคะเป็นลูกของยักษ์ไฟตนหนึ่งไม่ใช่ยักษ์น้ำแข็งนะยักษ์ไฟแล้วก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับโอดินค่ะดังนั้นถ้าถามว่าโลกิเป็นอะไรกับซอโลกิก็น่าจะเป็นลุงไม่ก็อาของซอมากกว่าที่จะเป็นพี่น้องกันนะแต่ว่าด้วยความที่โลกิสาบานเป็นพี่น้องกับโอดินนะคะโลกิก็เลยได้รับการยกย่องเทียบเท่าเทพเจ้าแล้วก็ได้อาศัยอยู่ในแอสการ์ดค่ะบทบาทของโลกิในโลกเทพกรณำนอสเนี่ยนะก็บอกเลยว่าเป็นตัววุ่นวายนั่นแหละเป็นตัวที่ก่อให้เกิดเรื่องราวมากมายเต็มไปหมดชอบแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมจัดก็อารมณ์คล้ายๆกับในหนังเลยทีเดียวซึ่งโลกิเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นโสดด้วยนะโลกิในตำนานเนี่ยมีเมียอยู่คนนึงค่ะชื่อว่าซิกกินนะซึ่งก็โลกิก็มีลูกกับซิกกินแต่ว่าเป็นลูกที่ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ที่สำคัญกว่านั้นคือโลกิมีชู้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ชู้ธรรมดาแต่ว่าเป็นชู้กับยักษ์ผู้หญิงตนหนึ่งหรือว่ายักษินีเนี่ยนะชื่อว่าอังโบดาแล้วถามว่าการมีชู้ครั้งนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่าลูกของโลกิกับชู้ที่ชื่อว่าอังโบดาเนี่ยนะคะมีทั้งหมด3หน่วยด้วยกันขอไม่เรียกว่าเป็นคนเป็นเทพหรือเป็นอะไรนะแต่ว่าทั้ง3เนี่ยนะเป็นปีศาจที่มีความสำคัญกับเรื่องราวของเทพนอสทั้งสิ้นเลยคนโตเนี่ยไม่ใช่คนโตสิหน่วยที่โตที่สุดใช้ลักษณะนามได้ปวดหัวมากหน่วยที่ลูกเรียกเป็นคนแล้วกันช่างมันนะลูกคนโตของโลกิกับอังโบราเนี่ยนะคะก็คือสุนัขป่าเฟนรีหมาป่าเฟนรีคุณแม้เฟนรีที่เป็นหมายักษ์ที่อยู่ในภาค3หมาตัวนี้ก็มีฤทธิ์เยอะมากสึกทำให้เหล่าเทพนอสเนี่ยกลัวมันจนต้องไปก่อเรื่องวุ่นวายอะไรกันมากมายนะคะส่วนคนที่2เนี่ยเป็นมังกรน้ำมังกรสมุทรชื่อโยมุนกันนะก็ข้ามมันไปไม่ได้สำคัญกับเราตรงนี้คนที่3นี่สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเป็นราชินีแห่งนรกชื่อว่าเฮลหรือว่าเฮล่าในตำนานเทพนอสเฮลดันเป็นลูกโลกิซะอย่างนั้นนะคะซึ่งตามตำนานเฮลราชินีแห่งนรกเนี่ยนะคะก็มีร่างครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมากส่วนอีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นซากศพเน่าเปื่อยค่ะถ้าถามว่าซีกไหนเนี่ยบางตำนานก็บอกว่าครึ่งบนสวยครึ่งล่างเละอีกบางตำนานก็บอกว่าครึ่งซ้ายสวยครึ่งขวาเละอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่ถูกนะว่าสรุปเป็นซีกซ้ายซีกขวาหรือว่าเป็นซีกบนซีกล่างเอาเป็นว่าเว้นที่ให้จินตนาการแล้วกันไม่อยากจินตนาการว่าเจ๊แกเละขนาดไหนนะลูกของโลกิทั้ง3คนเนี่ยก็มีฤทธิ์มากแล้วก็เป็นปีศาจร้ายจนทำให้เหล่าเทพเนี่ยกลัวไปหมดเลยว่ามันจะมาก่อความวุ่นวายบนแอสการ์ดก็เลยเอาหมาป่าเฟนรีไปมัดเอาไว้ด้วยเชือกของคนแคระเอามังกรไปโยนลงทะเลแล้วก็เนรเทศเฮลนะคะลงไปอยู่ที่ดินแดนนิเฟลไฮม์ซึ่งก็ถือว่าเป็นโลกของคนตายอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นนะเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของเหล่าเทพในแอสการ์ดนี่ก็แตกต่างจากที่เราเคยดูในหนังพอสมควรเลยเนาะส่วนใครเป็นแฟนคลับฮามดาวนะคะฮามดาวนี่ไม่ได้อยู่ในเทพกลุ่มนี้แต่ว่าอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มวานินั่นเองก็คิดว่าคลิปนี้ไม่ควรจะเล่ามากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าเทพกลุ่มนอสนี่ก็ไม่ใช่เทพกลุ่มที่เราคุ้นเคยกันเหมือนเทพกรีกหรือว่าเทพพราหมณ์ฮินดูนะอาจจะทำให้งงได้ถ้ามีโอกาสวันหลังจะมาเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้ากลุ่มนี้ใหม่ค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะอย่าลืมแชร์นะแชร์เถอะแชร์แรกมีใครอยากมาโพสต์บอกว่าแชร์แรกไหมแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะ subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะดูความติ่งมาเวลของคนเราติ่งมากติ่งหนักมากแฟนๆ DC อย่าเพิ่งกดกันนะ DC เราก็โอเคแต่หนังมันยังไม่มาไงรอ Justice League ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ
นี่พูดไปงั้นแหละเผื่อจะมีหนังซูเปอร์ฮีโร่ไหนมาสปอนเซอร์หน่อยแล้วก็ติ่งพอสมควรนะไม่ได้แต่วันนคดีจบด้วยการขายของซะอย่างนั้น